คนร้ายนี่มาคนเดียวใส่เสื้อสีเทาเหมือนผมหัวจะล้นลักษณะเหมือนผมเลยพอพี่วินก็นึกว่าผมขับรถออกไปเมื่อเวลา 4:30 นาทีวันที่ 20 กันยายน เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยาได้รับแจ้งเหตุลักทรัพย์รถจักรยานยนต์เหตุเกิดที่ภายในอพาร์ตเมนต์ประดับญาติ 4 ซอยนกเขา พัทยากลาง ตำบลหนองปลือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังรับแจ้งจึงประสานสายตรวจเขตพร้อมชุดสืบสวนไปตรวจสอบที่เกิดเหตุบริเวณลานจอดรถหน้าตึกของอพาร์ตเมนต์พบนายโชคชัยสอนพรหมอายุ 35 ปี ชาวจังหวัดมหาสารคาม ผู้เสียหายยืนชี้จุดที่ถูกคนร้ายลักทรัพย์รถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่ามีโอสีส้มทะเบียน 531 กรุงเทพมหานครแต่งซิ่งแล้วขับหลบหนีไปพร้อมเล่าเหตุการณ์ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจฟังว่าช่วงนั้นตนได้นอนอยู่บนห้องพักประกอบกับด้วยฝนตกหนักแต่ได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์คล้ายรถของตนจึงชะโงกหน้าออกมาดูก็เห็นคนร้ายก่อเหตุลักทรัพย์รถจักรยานยนต์เป็นผู้ชายลักษณะหัวโล้นใส่เสื้อยืดคอกลมสีเทาสวมใส่กางเกงยีนสีดำกำลังขับขี่รถจักรยานยนต์ของตนหลบหนีออกจากอพาร์ตเมนต์ตนจึงตะโกนเรียกให้ชาวบ้านละแวกใกล้เคียงเข้าช่วยเหลือและตนก็ขับขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามคนร้ายไปอย่างกระชั้นชิดแต่ระหว่างทางรถของตนเสียหลักไปชนเข้ากับขอบสะพานจนรถล้มคนร้ายจึงหลบหนีลอยนวลไปได้เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณโดยรอบเพื่อติดตามตัวคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้ต่อไปลักษณะเหมือนผมเลยพอพี่วินก็นึกว่าผมขับรถออกไปแล้วผมก็ตามไปถึงน่าจะทางโค้งออกก่อนจะถึงส้มปล่อยนะผมเจอรถพี่ตำรวจสายตัวกระบะใช่ป่ะผมก็เลยโบกเขาบอกพี่ช่วยประสานงานให้ผมเลยรถผมโดนขโมยมอเตอร์ไซค์ที่ถึงประดับญาติพี่ช่วยตรวจสอบให้ผมหน่อยคุยยังไม่ถึง2 นาทีเลยปุ๊บมันก็แกะซอยมาแล้วเจอเห็นรถตำรวจแล้วก็หนีผมก็ไล่เลยเจอแล้วผมก็ไล่ผ่าอันโรไทยป่ะเขาผ่าไปแดงเลยผ่าไปแดงในตรงบิ๊กซีรัชกาลถึงมหาไทยตรงไหนเขียวนะครับเซเว่นมันก็เลี้ยวขวาไปถึงสุขุมวิทแล้วซ้ายแล้วขึ้นสะพานขึ้นมอเตอร์เวย์นะจังหวะนั้นนะผมไล่มันติดแล้วแหละแล้วตามถึงไหนนี่ผมตามถึงรถผมไปชนขึ้นสะพานโค้งขวาใช่ปะชนข้างเลยผมไปชนข้างพอดีแต่ผมไม่ล้มเลยผมก็พี่บินมอเตอร์ไซค์ที่เนี่ยเขาก็ไล่ต่อเขาเห็นแต่มันจะไปท้ายตรงเรียบทางรถไฟใช่ปะแยกบ่อน้ำเสียก็เลี้ยวขวาไปเพราะผมเลี้ยวขวาข้ามทางรถไฟไปปุ๊บมันก็เป็น3 แยกผมก็ไม่รู้แล้วมันไปทางไหนแล้วผมก็ไล่ก็วิ่งไปถึงตลาดไล่มนาสิงห์ก็ถึงขี่กลับมารีบ